ใกล้บินแล้วใช่ไหมให้อาหารค่ะได้กลิ่นวางกระจายไปเลยเดี๋ยวตัวอื่นมาแย่งกินต่อแฮมอะไรนี้ปีกเข้ารังเขาจะเข้ารังเขาเข้ารังไปอาหารก็มีฝึกบินด้วยนะฝึกเดินด้วยนะกินก็เยอะ